ต้องมีซาวนั่นมาสินั่นค้างเลยต้องมีซาวข่าวเซ่เอาซาวข่าวแล้วเอานี้ดีกว่าไอ้บอกว่าโอเคไม่ต้องเอาแหละก็เดี๋ยวค่อยลบทีหลังพัดลมนี่เจ๋งจริงพัดลมเขียวนะมึงพัดลมเขียวใช่ไหมมึงหลายงานแล้วออกหลายงานแล้วนะสัตว์อยู่ห้องไม่เคยจะเปิดหรอกพัดลมชมพูจะเปิดตลอดพัดลมเขียวไว้ออกงานจริงๆเลยมึงเขียวไว้ออกงานมึงสั่งได้จะสวิงหรือว่าจะเปิดหรือจะออนหรือจะออฟไหนมาดูเอาเปิดเสียงให้มันพูดอัญชลีอะไรนั่นเลยปัญชลีสับไวรักปัญชลีเหรอปัญชลีคือแบบไอ้หนังเรื่องสื่อนิตยาเว้ยปอมแปมมันชอบมันก็เลยมาพูดสวัสดีค่ะดิฉันปัญชลีสับเลยสิริวัฒนาชัยไหนล่ะมึงไม่เขียนล่ะมึงทำลายเพื่อนมากอ่ะมึงเสียงกูขำหน้าเว้ยเสียงฝนบอกให้ทำหน้าเย้ายวนก็ได้เย้ายวนไหมล่ะมึงมันทำร้ายอ่ะมึงไม่หรอกไหนเริ่มเอาว่าเนื้อ